เอาละครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะครับผมก็ลองมาแอบซ่องนกเขาข้างบ้านนะครับก็ตั้งกล้องนะครับผมอัดเอาเสียงนกนะครับเห็นว่ามื้อนี้นกในห้องดีห้องม่วนครับนกเข้าเจ้าอยู่ข้างบ้านครับผมสาเหตุที่ต้องมาแอบซ่องนะครับผมก็เพราะว่าเป็นนกเขานะครับบ่แม่นนกของเฮานะครับเนาะเข้าเจ้าก็บ้านติดกันนี่แหละครับมักเลี้ยงนกเลี้ยงนี่นะครับสารพัดนกนะครับเพิ่นเลี้ยงไว้นกเขาก็หลากหลายโตนะครับผมห้องดีห้องม้วนๆนะครับนี่ก็เป็นกล้องครับผมตั้งกล้องอัดเสียงไว้เนาะก็นกก็บ่เห็นโตแล้วครับเพราะว่าฟังทางถนนที่ติดถนนนี่ก็มีผ่าที่ปกกับกรงนกไว้โยก็เลยบ่เห็นโตนกแล้วครับอาจจะได้ยินแต่เสียงเนาะเดี๋ยวมือหนากะสิยืมเจ้าของนกนะครับเอามาทายทำดีๆให้เห็นโตนกแล้วก็เสียงห้องนะครับกันม้วนๆไปเลยนะครับผมวันนี้ก็ลองมาฟังเสียงกันเบิ่งก่อนนะครับ